สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการเข้าเล่นและใช้งานเกม Car Stream นะครับเกม Car Stream ของเราเนี่ยไม่ได้ต่อกับ Tixfinity เนาะเราจะเป็นระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ 5M เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเข้าเล่นเข้าไปไลฟ์แล้วก็สาธิตวิธีการใช้เลยนะครับให้คุณผู้ชมโหลดตัวเกม GTA ภาค 5 นะครับGan Trip Auto V เป็นเวอร์ชัน Legacy นะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เข้าเกมไป1ครั้งนะครับเพื่อให้ตัวเกมติดตั้ง Rockstar ให้เรียบร้อยนะครับและทำการล็อกอิน Rockstar ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วให้ปิดเกมออกมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมติดตั้งไฟล์ M นะครับผมจะเข้าผ่าน Google เข้าไปแล้วก็เข้าเว็บไซต์แรกของไฟล์ M ทำการดาวน์โหลดไฟล์ m.exe ไฟล์ M Client ตรงนี้นะครับและติดตั้งได้เลยไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมว่าทุกคนน่าจะติดตั้งกันได้หลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมมาที่เว็บไซต์ของผมนะครับshop.nagor.dev และ shop.tungtao.online นะครับตัวนี้เข้าเว็บไหนก็ได้เนาะเมื่อคุณผู้ชมเข้าเว็บใดเว็บหนึ่งแล้วให้เลือกเปิดที่เกม Car Stream นะครับขออนุญาตตั้งเป็นภาษาอังกฤษสักครู่หนึ่งนี่นะครับจะมีเกม Car Stream เวอร์ชัน 1.0.7 นะครับสามารถอ่าน changelog ได้ตรงนี้ว่าเราได้อัปเดตอะไรไปบ้างระบบเกมมีประมาณไหนนะครับนี่คือแพทล่าสุดที่ได้เพิ่มลงไปนะเราจะเข้าเกมโดยการกดที่ปุ่ม Open ใต้ Car Stream ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเขาจะทำการถามขึ้นมาคุณต้องการเปิดโปรแกรม 5M หรือไม่กด Open ได้เลยครับเมื่อกด Open แล้วเขาก็จะเปิดไฟล์ M มาให้แล้วเชื่อมต่อ Rockstar ทุกอย่างให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติด้วยไม่ต้องไปคลิกหาเซิร์ฟเวอร์ให้วุ่นวายนะครับตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับรอสักครู่หนึ่งนะเมื่อเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีหน้ากรอกคีย์โทเค็นนะครับ License Key ให้คุณผู้ชมกรอก License Key ได้เลยนะครับที่ได้ทำการซื้อไว้ในที่นี้ผมก็มีคีย์ของผมจะกรอกไปเลยนะเมื่อกรอกคีย์เสร็จแล้วให้กด Confirm ครับเลือกภาษาได้จากด้านบนนี้นะเดี๋ยวผมจะกด Confirm ก็จะแสดงวันที่และเวลานะครับว่าเราเหลือเวลาในการใช้งานเท่าไหร่เมื่อเข้ามาในหน้าสร้างห้องแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแบบนี้นะครับมีดรอปดาวเลือกภาษานะครับช่องกรอก username แล้วก็ดรอปดาวเลือกสนามนะครับให้คุณผู้ชมเลือกสนามที่ต้องการเลยผมจะเลือกสนาม general นะครับสนามทั่วไปเสร็จแล้วก็เลือกจำนวนรอบนะครับว่าจะวิ่งกี่รอบนะบางสนามอาจจะไม่เหมาะกับการวิ่งหลายรอบนะครับเป็นสนามที่วิ่งไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดโดยที่ไม่ได้เป็นการวนเป็นวงกลมสนามที่เหมาะกับการวิ่งหลายรอบนั้นจะต้องเป็นสนามที่เป็นวงกลมนะครับในที่นี้ให้คุณผู้ชมลองเทสได้เลยโดยเฉพาะสนามใหญ่สนามเมืองสนามเมืองไม่มีวงกลมนะไม่เป็นวงกลมนะครับมีสนามใหญ่และสนาม middle นะครับสนามขนาดกลางคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับเมื่อเลือกสนามได้แล้วปรับจำนวนรอบแล้วให้คุณผู้ชมกรอก username TikTok ของคุณผู้ชมเนาะผมจะกรอกเข้าไปนะครับนี่คือ username TikTok ของผมก่อนที่เราจะทำการคลิกที่ปุ่มสร้างห้องให้คุณผู้ชมเปิดไลฟ์สตรีมก่อนนะครับเริ่มไลฟ์ก่อนถึงจะกดสร้างห้องได้มิฉะนั้นมันจะเชื่อมต่อกับไลฟ์ของคุณผู้ชมไม่ได้นะครับในที่นี้ผมจะเข้า Test Mode โดยที่ไม่ได้เชื่อมต่อ TikTok นะครับก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะสร้างห้องผมแนะนำเมนูนี้เป็นการแก้ไขของขวัญถ้าคุณผู้ชมไม่ได้สร้างของขวัญเองไม่ได้เพิ่มของขวัญเข้ามาเองก็จะมีค่าเบื้องต้นตามที่ได้ปรับไว้ตรงนี้ครับสามารถเพิ่มของขวัญได้คุณผู้ชมก็เลือกของขวัญได้เลยเช่นโรสและเลือกเอฟเฟกต์ที่ผมจะเลือกเป็น Random Vehicle
แล้วก็เลือกเทียร์ของรถซึ่งมีเอฟเฟกต์แล้วก็ดีเลย์กี่วินาทีจึงจะทำการเปลี่ยนรถผมแนะนำให้ตั้งอย่างน้อยเนี่ยคือ 1,000 มิลลิเซคันด์ 1,000 มิลลิเซคันด์เท่ากับ1วินาที 2,000 ก็2วินาทีครับประมาณนั้นเสร็จแล้วก็กดเซฟทีนี้เราก็จะเซตอัพของขวัญของตัวเองแล้วนะครับแต่ในที่นี้ผมจะให้ใช้ค่า default ด้านล่างนะครับผมจะลบอันด้านบนออกแล้วกดบันทึกนะครับเสร็จแล้วผมจะเข้าห้อง test mode พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีปุ่มเพิ่ม player นะครับอันนี้เราสามารถเอา username กับ nickname มาใส่ได้เลยกับปุ่ม bot นะครับ bot สามารถกดเพื่อเพิ่ม bot เข้ามาได้เลยนะครับเมื่อมีการเพิ่ม bot หรือมีคนจอยเข้ามาโดยการพิมพ์1หรือ01เนี่ยจะมีเพลเยอร์สปอนออกมาเป็นผู้ขับรถนะครับคุณผู้ชมสามารถกด F7 เพื่อเปิดเมนูหลักและกดกากบาทเพื่อปิดเมนูหลักได้เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันที่อยู่ในเมนูหลัก F7 นะครับอาจจะมีคุณผู้ชมสามารถเพิ่มบอทได้เพิ่มเพลเยอร์ได้ครับคุณผู้ชมสามารถเสิร์ชข้อมูลผู้ใช้ได้ครับผู้เล่นได้สามารถเสิร์ชข้อมูลผู้เล่นได้ในช่องค้นหาชื่อตรงนี้คุณผู้ชมสามารถกดที่รายชื่อของผู้เล่นเพื่อดูผู้เล่นได้ครับว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างก็จะทำการวาร์ปมาหารถของผู้แข่งขันนะครับผู้เล่นคุณผู้ชมสามารถคลิกขวาที่รายชื่อของผู้เล่นสามารถรีเช็คพอยต์และทำการส่งของขวัญให้ผู้เล่นได้จากเมนูตรงนี้ครับคลิกขวาแล้วจะมีดรอปดาวน์นะครับแล้วก็กดเลือกที่ Gift เขาก็จะมีของขวัญให้เราสามารถส่งให้ได้อย่างเช่นผมจะทำการสุ่มรถให้คนนี้นะคนนี้นะครับเป็นกุหลาบเมื่อ Random Car แล้วก็จะทำการสุ่มรถนะครับเรียบร้อยนะครับสุ่มรถเรียบร้อยและทางฝั่งขวามือจะเป็นเมนูควบคุมมุมกล้องนะครับสามารถเลือกมุมกล้องได้ครับเมื่อกดเข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็น TPS 1มี TPS 2ครับและมีมุมมองอิสระฟรีสามารถวิ่งได้แล้วก็จะมีกดแท็บเพื่อดูสกอร์บอร์ดนะครับตอนนี้ยังไม่มีการแข่งขันใดๆมีสกอร์ระดับโลกสกอร์บอร์ดระดับโลกนะครับมีคะแนนที่ดีที่สุดแล้วก็เวลาที่ดีที่สุดเมนู F1 นะครับ F1 เป็นเมนูแต่งตัวF5 คือเมนูแสดงรายชื่อของผู้เล่นทั้งหมดด้านล่างนี้ F6 คือเมนูจัดการผู้ใช้ผู้เล่นสามารถคลิกวาร์ปไปหาส่งของขวัญหรือรีเช็คพอยต์หรือดูกล้องก็ได้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอเปิด F7 กลับมาที่หน้าฟรีอีกครั้งหนึ่งกด F7 เพื่อสตาร์ทแข่งขันนะครับ F7 ขึ้นมาเราจะสตาร์ทแข่งขันมีปุ่มสตาร์ทการแข่งขันรีสตาร์ทเกมนะครับแล้วก็จบห้อง
รีสตาร์ทเกมเลยนะครับก็จะเริ่มทำการแข่งขันทันทีเราเมื่อกดเข้ามาแล้วให้คุณผู้ชมเลือกเป็น TPS 1 TPS 2 Bird Eye หรือดูรถทั้งหมดโดยเฉลี่ยหรือดู FPS ก็ได้ครับแต่ในมุมมองที่เหมาะสำหรับในการดูการแข่งขันเนี่ยก็จะมี TPS 1 TPS 2 Bird Eye แล้วก็ No Clip จะเป็นการบินเพื่อดูการแข่งขันจากน่านฟ้าด้านบนสามารถกด F7 กลับมาดูที่ TPS 1แล้วก็เลือกรายชื่อเพื่อที่จะดูได้ผ่านตรงนี้ครับสามารถคลิกซ้ายเพื่อดูได้ก็จะทำการโฮเข้าไปดูผู้เข้าแข่งขันและสามารถกด FC เพื่อเปิดเมนูมินิสกอร์บอร์ดสามารถเลื่อนตำแหน่งได้เพื่อแสดงการแข่งขันให้ผู้ชมดูสามารถกดคลิกเพื่อดูผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนได้ครับสามารถกดคลิกขวาได้เช่นกันครับเพื่อที่จะรีเช็คพอยต์หรือแม้แต่จะส่งของขวัญโกโจซาโตรุก็ทำได้เช่นกันโดนเลยครับเรียบร้อยหรือจะเปิดเมนู F7 มาคลิกขวาที่ตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันครับเมนู F7 ของเรานี่ก็คือระบบทั้งหมดที่เรามีนะครับสามารถกดดูสกอร์บอร์ดได้โดยการกดแท็บบนคีย์บอร์ดก็จะแสดงรายชื่อของผู้เล่นสามารถกดคลิกเข้าไปก็จะทำการสับกล้องมาดูของทุกคนนะครับแล้วก็ดูสกอร์เวิลด์ได้ประมาณนี้เลยครับก็จบแล้วครับขออนุญาตจบห้อง End Room นะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันข้างหน้าครับบ๊ายบาย